คือชียังมานี่อยากกินแรงยังมานี่ตำหูตำหูสบายดีพี่น้องกินตำหูแซ่บๆน้ำกัน แจ่วบ่นี่ผิดตรงนั้นแก้วจ้ะมองเห็ดกินกันโหโหจะเมนสั่งหัวโอ้ตัวเดี๋ยวเสร็จจะมองเห็ดกินสิอ่ะพ่อจะเนี่ยเอาออกไปนั่งมันมันโอ้โหตัดยุบขาด ตัดนะฮะครับ ขาดเสร็จกันโตปูก่อนเป็นเหมือนกันซอยมั้งเล่นไปซื้อมาแค่เลยว่าจะชิมทำเอาแสบดักเลยบ่กินช่องเถาใครเท่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้เท่าจ้าเถากับเถาเถาคนเดียวก็ได้สักมาแดกเบิดขวดจะที่เสร็จได้จะสิเข้มเหมือนจักจะลงแล้วบ่นี่ขาวใช่ฮะเสียงมือขาวใช่ไปตลาดมาจะว่ามันแปลกยุมาหอนๆนะมันมืดๆจะได้กับบูจะมายุฮะจะเป็นคือนึกว่าคอยเป็นคนเดียวมันมืดจะได้กับบูนี่ยังกับแกมมานี่ปลาหมึกอันมากหอมบ่ดิบ่หอนหอนตื่นนะเว้ยมันชุกอยู่ชุบตัวบ้าเลยจนโคตรจังเลยมันนี่ต้องใช้ตัวใหญ่คนแนวขีดกับมือธนัดมือกับหอนจนน้ำมีดและ10 บาทมืออันชุนวนชิเลียนนะสวัสดีน้อยพี่น้องสวัสดีตอนนี้น้อยได้เตะอยู่ได้แต่ก็ได้กินนึงนั่นแหละกินคนเดียวกินร้ายกับบนนี้กับบนนี้ประโยชน์ยังหรอกกินแล้วก็อิ่มหน่อยกินแล้วอิ่มตัวกินพอบอลพอมีแห้งพอหายอยากบอกเลยกันอยากก็ยากคือจังมาแซ่บเอาแต่เจ็บตัวเลยกินน้อยหนึ่งก็มีแห้งหายชื่อๆยังกินสำหรับดิฉันโอ้ยอันนี้มันเป็นแต่แซ่บเลยนี่สวยชิ้นหยาบๆใช่ไหมแซ่บโซแซ่บมันแซ่บเลยไก่มันเค็มดีไอ้พ่อเจ้าไอ้มีกับแก้มไอ้เค็มแต่เป็นยังดอกชิมหอมเด็ดหอมไปแต่สีแซ่บอยู่บ่เด้มาเริ่มดอกพี่น้อง
ได้แล้ววันนี้ แล้วออกแนวนัวเค็มเรียบร้อย เอ๊ะ ละใส่ปลาหมึกเนาะ Ừ. จังนัวใส่ปลาหมึกนี่แหละคอยปรุงมากนี่ดิสะ เป็นเสียง ก็สิกินกับข้าวปุ้นนะเรียบร้อยกินได้บัดนี้ ไป มาพี่น้องกินกัน บวกเลย มาพี่น้องให้คำว่าเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่ มีคนบอกอยู่ว่าอะไร เอาแค่ผู้บริสอนมีคำพูดนะยกขาผักหลายอย่างเลยเมาตลาดมากอะไรบ้างครับหมูก็จะอดจ้ะมันกินจะเฮิมอ่ะ คำแบบไง ก็มีระเบิดกินเก่ามาไปกินในร้านแกพอโอ้ยผักบ่งกับกรอบพี่น้อยกรอบที่เราบ่งมีชาลาผัดพักเลย ที่ลูกค้าไปกดโอ้โห มาสั่งที่ร้านหน่อยพูดเยอะกว่าเปิดว่าจะหักขึ้นนะคะก็กรอบกระพงเอาไปก็ เป็นอะไร แซ่บ ผมมีหมูกินเลยกินสองคนผมมีหมูกินหนึ่งกินสองคนไม่มี ว้า ไข่มันหอมหน่อยกินสองคนก็เสียบเสื้ออยู่เนาะเดี๋ยวกระดาษชื่อๆก่อนเอาเยอะ ลูกเวทเป็นไร ฮะ ล
บ่เป็นปานใด เนาะมันก็เลยบ่จิตบ่จัดจิตขอยยังกินบ่ได้อะขอยยังกินสองคนน่ะกินเผ็ดน่ะกินบ่เบิดได้ที่ร้านกันน่ะตำเผ็ดเนาะยุบคนนึงยุบใจสิเบิดตำเผ็ดกินสองคนหนูวะมันหายแล้วตำน้อยคนน่ะคิดว่าลายอะไรคิดอยากกินบ่เบิดจะเป็นไงกินเบิดเชยพี่น้อยคือว่าให้กินบ่เบิดมันกินห้องแบบทำหุ่น เดี๋ยวมึงบดเลยตอนมึง เดี๋ยวตอนนั้นเงาหมูกินนะอร่อยเสร็จหมูเมื่อแล้วแซ่บมันต้องให้เสร็จยังพักน้ำมีอยู่หูแล้วเรือมันเดินตามมือตั้งกินไหมเหมือนเจ้ากินเยอะกินเช้าอะไรกินกับเขาเจ้าก็ต้มไข่ไว้พักแล้วนั่งมืออย่าลืมนะพี่น้องก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเช็คไข่ให้นี่สิได้จบคลิปเอาไว้สำเร็จบ๊ายบาย เบื่อ เดี๋ยวตอนมืด บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้ว